สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมกับพบกันอีกครั้งการ reaction ครับวันนี้อยู่กับพี่แฮมนะครับผมกับการ reaction ซีรีส์เรื่องรุนรัก 12% นะฮะ EP ที่9นะครับผมก็ออกมาเดินผ่านมาครึ่งทางนะครับผมใกล้จะจบแล้วนะครับผมก็ตอนนี้รุนรัก 12% เนี่ยก็เดี๋ยวเรื่องราวของทั้งสองคนเนี่ยกำลังต้องอยู่ในจุดที่กำลังต้องแยกจากกันนะครับผมตัวของเคสเนี่ยต้องไปเรียนต่อที่อเมริกาไปตามพ่อนะครับผมส่วนตัวของอิวเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เมืองไทยทีเนี้ยก็ EP ก่อนเนี่ยเขาได้เหมือนจะร่ำลากันแล้วนะครับเตรียมจะเดินทางกันแล้วเดี๋ยว EP นี้เราคงได้เห็นว่าวันที่เขาเดินทางจากกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วมันจะเศร้าขนาดไหนนะครับแล้วเขาบอกว่ามันเป็น EP ที่มีฉากที่แสดงยากที่สุดด้วยแล้วก็มีหลายฉากที่ยากมากๆเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าฉากไหนบ้างแล้วรู้สึกว่าเราต้องเข้าใจแหละมันย่อมยากจริงๆแหละเพราะว่ามันต้องเป็นฉากของการจากกันเนาะเราไม่แน่ใจว่ามันจะเกิด feeling ไหนบ้างที่มันจะเกิดขึ้นใน EP นี้นะฮะโอเคครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณก่อนนะครับผมทางสตูดิโอวาบิสบินะครับผมแล้วก็ไอชีอีที่อนุญาตทำเรีแอคชั่นได้นะครับไปดูกันเลยครับผมกับรุ่นรัก 12% ครับ EP ที่ 9 ครับเอาวางไว้ทุกครั้งคือต้องขายบ้านทิ้งเลยเหรอโอเคไหมไปแค่3 ปีเองเนาะกลับมาก็ไม่ได้อยู่บ้านนี้แล้วอะบอกว่าไม่โอเคอ่ะเค้กจะไม่ไปหรือเปล่าเฮียเดี๋ยวเคก็กลับมาแล้ว เวลาผ่านไปไวจะตาย 3 ปีเลยนะเฮียตอนนั้นกลับมาอาจจะไม่สนิทกันแล้วก็ได้ยูกับเค้กอะก็รู้จักกันมาตั้งแต่เกิดแล้วนะ นี่ก็ปาเข้าไป15 ปีแล้วนะห่างกันแค่3 ปีเองยังไม่ได้เชี่ยวที่รู้จักด้วยกันเลยบทพี่เปาดีอิวเชื่อเฮียสิระหว่างเค้กกับอิวอะไม่มีอะไรเปลี่ยนไปหรอกวันนี้อิวจะไม่ร้องไห้อิวสัญญาโอเคไว้แล้วฉันว่าเละเทะสัญญาเรื่องยากซะด้วยมันได้จริงนะลูกเละเทะไปเอารถเลยลาไปก่อนนะดูแลตัวเองดีๆล่ะเดินทางปลอดภัยนะคะอาจารย์นะพาวจ้ะเดินทางปลอดภัยนะ มีอะไรก็เขียนจดหมายมาด้วยเฮียปอยอย่าลืมครีมนะสัญญานะคะ ไม่ลืมหรอกค่ะเดี๋ยวเฮียจะรอน้องคิมกลับมา ไปนู่นก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยค่ะอย่าให้เป็นหวัดล่ะเข้าใจไหมงั้นพวกเราไปก่อนนะไว้จะกลับมาเยี่ยมจ้ะขึ้นรถไปแล้ว สวัสดีนะ พ่อเดี๋ยว สวัสดีครับ พ่อขึ้นรถไปก่อนเลยเดี๋ยวผมคุยกับอิวก่อนบ๊ายบายน้องทีมไว้เจอกันนะคุยกันดีๆเนาะได้ครับดีครับงั้นเนี่ยเฮียเข้าไปรอในบ้านนะโชคดีเค้กสวัสดีครับเฮียดีครับเจอกันครับเค้กต้องมานะอิ๋วห้ามร้องไห้นะไม่ร้องหรอกก็สัญญากันไปแล้วนี่แล้วเดี๋ยวเคจะรีบกลับมานะรีบกว่า3 ปีได้ด้วยเหรอก็รีบกว่าไม่ได้แต่จะรีบที่สุดเท่าที่ทำได้โอเคไหมสรุป10 ปี3 ปีก็มหาลัยแล้วนะอยากขอบคุณที่เธอนั้นคอยห่วงใยไม่ว่าจะตอนไหนก็ไม่ห่างฉันแต่ตอนนี้คงถึงเวลาก็รู้สึกเหมือนต้องเสียเธอไปก็เตรียม
ใจไว้ ไม่ร้องไห้ แต่ในวันนี้ยังอยู่คนเดียวไม่ไหว บอกว่าจะไม่ร้อง วันนี้สัญญาไว้แล้ว เธอสัญญาที่ทำไม่ได้ ดูแลตัวเองดีๆนะอิ๋ว เค้กก็ดูแลตัวเองดีๆนะห้ามป่วยนะรู้ไหม ดูแลตัวเองให้ดีเท่าที่เค้กดูแลนะโอเคไหม ดูแล้วนะเดี๋ยวนี้แย่เนาะอุตส่าห์สัญญาไว้แล้วแท้ๆเลยอ่ะ อุ้ยนี่คือการทำตามใจและข้ามเส้นแบ่งครั้งแรก โชคดีนะ โชคดีนะเค้ก โอ้เฮียดูแลตัวเองดี เค้กก็ด้วย บ๊ายบายนะเค้ก โชคดีนะ เค้กมานั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย ไม่มีอะไรอะไรไปเรื่อยเปื่อยเฉยไอ้อิ๋วออกมาทำไมเนี่ย ก็ออกมาตามเค้กนั่นแหละ หายไปนานอ่ะ แล้วช่วงนี้เค้กได้คุยกับพี่ลินบ้างไหมเนี่ย ได้บอกพี่เขาอย่างเรื่องไปอเมริกา ยังไม่ได้คุยเลยอะแต่ก็คงคุยเร็วๆนี้แหละ ปะเข้าบ้านกัน อิ๋ว ฮะ มีอะไรจะให้ นี่ค่ะ อะไรอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอมาสิ ขอบคุณนะ เอาไว้เป็นตัวแทนเค้กเผื่อเอาไว้เช็ดน้ำตาตอนที่เค้กไม่อยู่ด้วยไง คอยดูนะ อิวไม่ได้ใช้หรอก วันที่อิวไปส่งเค้กนะ ไม่ไหลสักหยดหรอกคอยดู หมายถึงน้ำมูกก็ดีไม่ไหลอ่ะ มาเข้าบ้านกัน ใครถึงบ้านเขาชนะ เอ้า โกงอ่ะ เค้ก ไม่อยู่แล้ว ของที่เขาชอบกิน โอ้โหมันข้าวต้มมัดเหรอใช่ข้าวสองมัดในยุอร่อยอ่ะกินเข้าไปเลยกินเยอะๆแล้วได้โต ทุกจุดมีแต่ความทรงจ กินแล้วถึงไว้ทำไม ำให้ไม่ตายไม่เลิกก็เหมือนเลิกเหมือนตายแบบเราห่างใครสักคนหนึ่งอะเนาะฉันกลัวมีใครย้ายอยู่ข้างๆบ้านมากเลย เดี๋ยวไปก่อนนะ กินอะไรหรือยังลูก กินแล้วค่ะมาอิวกินข้าวต้มมัดไปมัดหนึ่งอ่ะ แน่ใจนะว่าไปเองได้ ให้ตามเฮียไปส่งไหม แน่ใจครับ คือรถดีๆนะลูก งั้นอิวไปก่อนนะมา นักเรียนทุกคนครับ หยิบชี้ที่ครูแจกให้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยขึ้นมานะครับ มีใครยังไม่ได้ทำหรือเปล่าครับ เดี๋ยว เอาไงดิทำไม่เป็นอะเอ้ามืออะไร ต่อไปเลขที่ 22 ครับ เลขที่ 22 นายมรการ ครับ เธอตอบข้อ 3 สิ ผมไม่รู้อะครับ ขอโทษด้วยครับ ตั้งใจเรียนหน่อยสิ เป็นอะไรเนี่ย
เหม่อทั้งวันเลยนะ เอานั่งลงได้ มีใครคนอื่นตอบได้ไหมข้อ 3อ่ะ รู้เป็นไรครับตั้งรู้ป่ะ หืม การกับฟีต้องช่วยดูแล้วล่ะ อิ๋วฮะว่าไงพี่ เขี่ยข้าวจนจะออกมาจากจานแล้วเนี่ย ไหวปะเนี่ยอิ๋วไหวดิทำไมช่วงนี้อิ๋วเมื่อบ่อยจังอ่ะ โอเคไหม มีอะไรบอกเราอ่ะกั้งได้ตลอดเลยนะ โอเคดิ โอเคก็กินเยอะๆสิ ช่วงนี้กินเหมือนโดมเลยนะ มันไม่ค่อยหิวอ่ะ ฟีกับก้างก็ยังเป็นพื้นที่ปลอดภัยของอิวอยู่ตลอดเวลา ศุกร์นี้เราไปนอนค้างบ้านอิ๋วดีกว่า ไปนอนบ้านเราเหรอ เราไม่ได้ไปค้างบ้านอิ๋วนานแล้วอะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้อิ๋วว่างปะได้สิ เราไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอะงั้นเดี๋ยววันศุกร์เราเอาเสื้อผ้ามาเลย แล้วกลับบ้านพร้อมอิ๋วเลยละกัน ตั้งไปด้วยกันปะ อาทิตย์นี้ไม่ว่างอ่ะ ไปเที่ยวกับที่บ้าน งั้นไม่เป็นไร ไว้ครั้งหน้าละกัน กินเยอะๆอิ๋วของชอบทั้งนั้นเลยเนี่ย กินเร็วอิ๋ว ครับม้า อ้าวม้า ปิดร้านแล้วเหรอครับ ปิดแล้ว ไม่เห็นอิ๋วกินข้าวเลยอ่ะ อิวยังไม่ค่อยหิวอะม้า จะ6 โมงแล้ว กินข้าวจะได้ไปอาบน้ำเมื่อคืนเนี่ยอิ๋วก็นอนดึก ม้าเห็นข้างนอกยังเปิดไฟจนถึงดึกดื่น อิวรอเค้กออนเอ็มมาม้า ยังไงก็ต้องกินข้าว ข้าวเย็นหมดแล้วลูก ได้ค่ะม้า งั้นเดี๋ยวอิวลงไปกินข้าวก่อนก็ได้ อิวจะเป็นโรคขาดสารอาหารไหมเนี่ยลูก หนักนะเฮ้
ต้องให้เฮียเปาพูดแล้วแหละเนี่ย ไม่งั้นจะน้องจะไม่ต้องกินอะไรพอดีเนี่ย เฮีย ตอนนี้ที่นั่นยังไม่7 โมงเลยนะอิวเค้กยังไม่ออนหรอก อิวรู้เฮีย ไปหาอะไรกินกันไหมหรือไปซื้อของเล่นกัน ไม่เอาอ่ะ อิวไม่อยากไปอ่ะเฮีย อยู่นั่งหน้าจอคอมแบบนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะ เผื่อใครจะออนเอ็มบ้าง อิวรู้ใช่ไหมว่าเวลาที่นี่กับที่นั่นมันต่างกันมากเลยนะ อิวรู้ครับเฮีย ถ้าอย่างนั้นอิวก็ต้องรู้นะว่าเวลานี้เค้กกำลังไปเรียนอะทำไมยังมานั่งหน้าจอคอมแบบนี้ทุกวันนะ อิวก็หวังว่าเค้กจะมีเวลาออนสัก5 นาทีก็ยังดีอ่ะ อิวคิดแบบนั้นจริงๆเหรออิวต้องใช้ชีวิตนะ ใช้ชีวิตให้ดีกว่าตอนที่เค้กอยู่ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีกว่าตอนที่เค้กทำเป็นอิวที่โตขึ้น แล้วก็เป็นอิวที่ดีขึ้นอิวจะเป็นแบบเดิมหรือแย่ลงให้เค้กกลับมาเห็นไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อิวจะเป็นอิวที่ดีขึ้น To be new you ดีมากคนเก่ง ถ้าเวลาคุยเอมไม่ตรงกันอ่ะเฮียมีวิธีแนะน เฮียบอกเทคนิคลับ มาสวัสดีครับ เอากลับมาแล้วเหรอ ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วลงมากินข้าวอยู่บนโต๊ะในครัวเนี่ย ได้ครับ งั้นเดี๋ยวอิวไปเปิดคอมก่อนนะ กลับมาถึงก็พุ่งหาคอมเลยนะ นิดหน่อยเอง ไปแล้วมะ นัดเวลาให้ตรงกัน อ๋อ ส่ง เอกสบายดี ส่งเมลคุย ที่ กัน นี่ห แท นาวน มากเลยอะ จาก MSN เทียบกับที่บ้านเราคือหนาวกว่าตอนเปิดแอร์เป็น10 เท่าเลย ครีมนี่ตัวสั่นไปหมด งอแงทุกครั้งที่จะต้องอาบน้ำแล้วเค้กว่านะอิวต้องขมวดคิ้วแน่ ถ้าเกิดรู้ว่าเค้กไม่อาบน้ำตอนเช้าเลยตั้งแต่มาที่เนี่ย ไม่โกรธนะมันหนาวจริงๆแล้วอิวเป็นไงบ้าง เอาเลยถามว่าเค้กเป็นไงทุกวัน ไม่เห็นเล่าเรื่องตัวเองบ้างเลย มีเพื่อนใหม่ยัง ตกลงที่เค้กบอกให้เข้าชุมนุมอ่ะ ได้เข้าเปล่ามปลายมีชุมนุมน่าสนใจเยอะเลยนะ ไอพีมันบอกว่ามันเข้าชุมนุมดูหนัง จอบนเริ่มเลย ช่วงนี้เค้กไม่ค่อยว่างเท่าไหร่เพิ่งเริ่มเล่นอเมริกันฟุตบอลนะเหนื่อยนะ แต่สนุกมาก ภาษาเค้กงูปลาปลาแต่ก็ดีขึ้นกว่าวันแรกที่มานิดนึงนะ ตอนนี้ครีมไม่ร้องไห้เวลาได้ยินภาษาอังกฤษแล้ว นึกถึงภาพครีมน้ำตาแตกเพราะเด็กบ้านข้างๆพยายามจะเล่นด้วยแล้วขำมากเลยอะ ครีมฝากบทคิดถึงเฮียเปาทุกวันเลยยูดูแลตัวเองด้วยนะ ห้ามป่วยเมลหน้าอย่าลืมเล่าเรื่องตัวเองเยอะๆด้วย คิดถึงยูนะ คิดถึงมากๆ เค้ก นี่แหละคือวิธีการติดต่อของคนตอนนั้น พี่ยังไม่นอนเหรอ ยังไม่ง่วงเลยอะแล้วช่วงนี้อิวเป็นไงบ้าง
โอเคขึ้นแล้วใช่ไหม ฟี่หมายถึงเรื่องอะไรอ่ะ ก็หมายถึงตั้งแต่เค้กไม่อยู่อ่ะ อิวเป็นยังไงบ้าง ก็คิดถึงนะ ฟี่ว่าเค้กมันคงคิดถึงเหมือนกันแหละ เรารู้นะ ว่าสำหรับอิวมันแย่มากๆอะแต่อิวจะมาเศร้าแบบนี้เรื่อยๆไม่ได้นะ เราเป็นห่วงนะรู้ไหมกั้งมันก็เป็นห่วงเหมือนกันนะ ฟี่ฟี่รู้ไหม เรารู้สึกว่า เราไม่ได้เรื่องเลยอะเมื่อก่อนนะ เราจะมีเพื่อนไม่เยอะก็ไม่เป็นไรอะจะอยู่โรงเรียนเงียบแค่ไหนก็ได้อะพอกลับบ้านทีไรอะมีเค้กอยู่ด้วยตลอดเลย แต่พอไม่มีเค้กอยู่แล้วอ่ะ ไม่เหมือนเดิม กลับบ้านมาเราก็ไม่เจอใครเลยอ่ะ เลยต้องมีเพื่อนบ้าง เรารู้สึกเหมือนมันอยู่คนเดียวบนโลกเลยอ่ะ เป็นเพราะอิวเอาตัวเองไปผูกกับเค้กแค่คนเดียวมากกว่านะ เราไม่รู้จะทำยังไงอ่ะฟี่นอกจากฟี่กับก้างแล้วนะ เรารู้สึกอึดอัดมากเลยเวลาเราอยู่กับคนอื่นอ่ะ เราไม่ชอบตัวเองเลยอ่ะ โอ๊ย เรารู้สึกเหมือนไม่มีตัวตน อยากรู้ว่ายูจะปรับตัวยังไง เราเล่าอะไรให้ฟังเอาไหมอิวเมื่อปีที่แล้ว เราเข้าชุมนุมการแสดงใช่ปะเราได้เจอพวกรุ่นพี่เก่งๆ ที่เป็นตัวเอกของงานละครเยอะแยะไปหมดเลยอะช่วงแรกที่เราเข้าไป เราก็ไม่มีเพื่อน ไม่มีคนคุยด้วย เราได้แต่อยู่ในมุมห้อง แล้วก็ดูพวกพี่ๆเขาซ้อมกันอะช่วยจัดฉากช่วยเซตพ็อปบ้าง กว่าเราจะได้บทตัวประกอบอะใช้เวลาเกือบเดือนเลยนะ เราว่ามันก็เป็นปกตินะ ที่เราจะไม่มีตัวตนในทุกที่อะแต่ถ้าเราอยากอยู่ที่ไหน เราก็ต้องพยายามหาพื้นที่ให้ตัวเองให้ได้นะ ถึงบางทีมจะอึดอัดก็ต้องอดทนอะมันไม่ใช่ทุกคนหรอกนะ ที่จะแฮปปี้ตั้งแต่ครั้งแรกอะ แต่ เป็นประโยชน์ที่คุยกับ เรา ลูกน้ ไม่ อง รู้ ที่ จะทำยังไงอ่ะ ทำงาน ฟี่ เลย งั้นเอางี้ อิวลองมาเข้าชมรมการแสดงกับเราไหม โอ้ยฟี่ เราทำไม่ไหวหรอก นั่นไง อิวต้องเลิกพูดว่าตัวเองทำไม่ได้นะ อิวจะกลัวจะอึดอัด หรือจะรู้สึกแย่แค่ไหนอะแต่อิวต้องห้ามหนีแล้วก็หันหน้ามาเผชิญกับมันนะ ลองพาตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ที่ไม่ได้ชอบบ้าง ปรับตัวทีละนิด ลองศึกษาสิ่งที่คนอื่นสนใจดูนะ สังเกตดูว่าปกติเพื่อนๆเขาคุยเรื่องอะไรกัน ถ้าอิวรู้ว่าอิวจะมีเรื่องไปคุยเยอะแยะเลยนะพี่ว่าการทำสิ่งที่ตัวเองไม่ได้ชอบอ่ะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ เราจะพยายามดูนะ อิวรู้ไหมว่าอะไรคือตัวช่วยที่ดีที่สุด นี่ไงยิ้มเยอะๆ แค่อิวยิ้มอ่ะ ก็น่ารักจะมีคนอยากเข้ามาคุยด้วยเล่า ไม่จริงหรอกมั้ง ร้อนมากอันเนี้ยน้องเหงื่อแตก เรามา เลย เปลี่ยน อะ แปลงตัวเองกันไหม เอาให้เค้กกลับมาแล้วตกใจเลย โอเคปะสู้ มันต้องแบบว่าเปิดหน้าต่างด้วยไงแล้วแสง ๆ มัน โอ้โห ส่อง อิวน้ำเสียงมั่นใจหน่อยดิ สู้ สู้ ๆพร้อมกันนะ 1 2 3 สู้ ไม่
ไม่ได้เปิดแอร์พัดลมก็เปิดไม่ได้ โอ้โห ร้อนเลยรู้เลย มาม่าสวัสดีครับ รีบอะไรขนาดนั้นแล้วไม่กินข้าวเหรออิว เดี๋ยวลงมากินนะมาไปเปิดคอมก่อน วิ่งแบบนี้เดี๋ยวก็ตกบันไดหรอกลูก ตอนนี้อิวเข้าชุมนุมการแสดงกับฟี่แล้วนะ วันแรกอะไปช่วยเขาทาสีฉากเหงานิดนึงเพราะฟี่ต้องไปซ้อมบทอะดี อิวนั่งผสมสีกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่อยู่ English โปรแกรมอะอิวลองยิ้มให้เขาดู เขายิ้มตอบด้วยนะเค้กรู้มาว่าเขาชื่อนิ้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้นะ อิวจะลองชวนคุยดู แอบได้ยินว่าเขาชอบกินขนม เลยว่าจะซื้อคัพเค้กร้านที่เราเคยกินด้วยกันที่เค้กชอบมากๆอะยังจำได้ไหม เค้กอิวได้บทแล้วนะ พี่เตาเพิ่งให้บทมา อิวตื่นเต้นมากๆเลยอะ พี่เตา แสดงในงานละครเดือน 11 มีเวลาทำฉากทำพร็อพแล้วก็ซ้อม 3 เดือน ฟรีนะ ดีใจกว่าอิวอีก ไม่รู้ว่าจะทำได้ไหม ตอนแรกอะลังเลมากเลยเค้กกะจะตอบปฏิเสธไปทำเบื้องหลังต่อ แต่พอเห็นสายตาฟรีแล้วอะไม่กล้าพูดเลยอะ ตอนนี้มีร้านเกมเปิดแถวตึกเฮียโอด้วยนะเค้กอิวเดินผ่านมันก่อน เห็นแล้วคิดถึงเค้กมากเลยอะมีเด็กโรงเรียนเรานั่งเล่นเต็มทุกเย็นเลยนะเค้กนี่ถ้าเค้กอยู่มีหวังชวนพวกต้าไปสิงอยู่ร้านนั้นแน่ๆเลยอะแค่อิวคิดนะ ก็เหงาแล้วเนี่ย แต่จริงๆถ้าเทียบกับตอนนี้ยอมเห็นเค้กเล่นเกมร้านนั้นทุกวันก็อาจจะดีกว่าก็ได้นะ ช่วงนี้อิวกลับดึกหน่อย เพราะต้องซ้อมทุกวันเลยอะแต่ไม่ต้องห่วงนะบ้านพี่ตาวต้องผ่านบ้านอิวพี่เขาเลยมาส่งถึงบ้านทุกวันเลยอะถึงบ้านอิวแล้วอะยังไงก็ขอบคุณมากๆนะครับที่มาส่ง มาเจอที่โรงเรียนนะ พี่เตานี่ยังไงนะ คุยเรื่องเค้กมั่งชินกับอากาศแล้วใช่ไหมดีจังเลยอะอย่างนี้กลับมาไทยเมื่อไหร่อะเค้กคงขี้ร้อนกว่าเดิมหลายเท่าแน่ๆเลยอะดูแลตัวเองดีๆด้วยนะอิวเป็นห่วงคิดถึงเค้กเท่าเดิมเลยอะซีอิ๊วอ้าวเฮีย เดี๋ยวนะเต้าหู้มาให้ ขอบคุณครับเฮีย ตอบเมลเค้กอยู่เหรอ ใช่ กลายเป็นเด็กฝรั่งไปแล้ว เฮียรู้ปะที่นู่นนะเขาย้อมผมกันเป็นเรื่องปกติเลยอะอิวเป็นห่วงเค้กมากเลย กลัวผมจะร่วงซะก่อนนะดิ แต่เฮียว่าก็เหมาะดีนะ เท่ดี วันนี้ถ้าไม่มีอะไรมากก็อย่านอนดึกนะอิวช่วงนี้ยิ่งพักผ่อนน้อยอยู่ ทั้งสอบทั้งซ้อมละคร เดี๋ยวได้ป่วยเอานะ ได้ครับ เดี๋ยวอิวว่าอิวอ่านหนังสือเสร็จอะก็จะนอนละเฮียไม่ต้องห่วงครับ ดีมาก งั้นเดี๋ยวเฮียไปนอนก่อน ฝันดีนะเฮีย ฝันดีครับ เอีย อะไรอิว มือถือตกซ่วมมาเฮีย เอาเข้าห้องน้ำไปทำไมเนี่ย อิวเผลอหยิบติดมือไปเนี่ยดิเฮีย แล้วทีนี้ตอนหยิบผ้าเช็ดตัวนะ ก็มือดันปัดตกลงซ่วมไปเลยอ่ะเฮียอยู่ว่า เปลี่ยนปะเนี่ย ไม่ขนาดนั้นหรอกนะกลัวมันเจ๊งอ่ะ ใช้ได้ไหมอ่ะ โหแบบนี้ใช้งานไม่ได้แล้วมั้ง จริงไหมอ่ะ แต่เครื่องนี้อิวก็ใช้มาหลายปีแล้วนะ ถือโอกาสเปลี่ยนเครื่องใหม่เลยดีไหม ไม่ได้เฮียไม่ได้เลยเฮียรู้ไหมเครื่องนี้นะหมาซื้อให้คู่กับเค้กเลยนะ โหแต่มันก็ช่วยไม่ได้นี่ ก็เก็บเครื่องนี้ไว้เป็นที่ระลึกละกัน โอ้ไม่เป็นไรนะ โมโตโรล่าฝาพับ แล้วช่วงนี้ได้คุยกับเค้กบ้างไหมเนี่ย ก็
ไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่อะเฮีย ช่วงนี้นะอิวกลับมาก็ดึกแล้วอะไม่ค่อยมีแรงเปิดคอมแล้วอะ แต่ว่าช่วงนี้งานหนักอะดิ ได้พักผ่อนบ้างป่ะเนี่ยเราอะไหน ขอบตาดำเป็นหมีแพนด้าหมดแล้วเนี่ย แล้วนะไม่ขนาดนั้นทำไงได้ล่ะ ละครเรื่องแรกอิวเลยนะเฮีย อิวก็อยากทำออกมาให้ดีที่สุด เฮียรู้ไหมทุกคนอะตั้งใจมากเลยนะ ถ้างานอิวก็ต้องสู้ๆเข้าใจไหม ถ้าอิวมีอะไรที่เฮียพอช่วยได้ บอกเฮียได้เลยนะ งั้นเฮียช่วยทำให้มือถือกลับมาใช้งานเหมือนเดิมได้ปะ ยกเว้นเรื่องนี้ เอ้า มันซ่อมไม่ได้เลยอิว เฮียเราไปถามร้านก่อน คืออิวก็ใช้มานานแล้วนะ เดี๋ยวเฮียขอมาให้ ไหนบอกว่าทุกเรื่องไง มาปอกุยช่ายดีกว่านี่ ทำเองได้นะไม่เด็กแล้วอิวโตแล้วเฮีย เดี๋ยวเฮียป้อนเองไม่เป็นไรได้ไหมก็แบบนี้ก็แบบ นี่ก็มาเล่นกล้องแล้วจ้า นะคะผมครับ อ้าวปาล์มต้าพีคขอบคุณมากๆนะวันเนี้ย โอ้ต้องมาอยู่แล้วปะจริงไม่เป็นไรหรอกพวกเรามาดูแทนในเค้กมันอ่ะเราก็มาถ่ายรูปให้มันด้วยนะ ฝากมา เราถ่ายไปเยอะเลย ตามตา ยินดีด้วยนะอิว ขอบคุณมาก แสดงดีมากเลย thank you thank you เฮ้ยว่าแต่แสดงดีเนี่ย แสดงดีเท่าเจ๊หอมไหมนะ อุ้ยแรงมาก เฮ้ยแต่ว่าฉากสุดท้ายอ่ะแสดงดีมากเลยนะ เราน้ำตาซึมเลยอ่ะ จริงเหรอ จริง ขอบคุณมากๆนะ ดีใจมากเลยนะเนี่ยที่มาหา จะพลาดได้ไงอ่ะเชื่อดีไอ้เค้กอ่ะเสียดายตายแล้วเนาะจริง เราก็เสียดายเหมือนกัน เอ้ยเรามาถ่ายรูปกันไหมเอาดิมาปะคอฟฟี่กั้งมาเร็วถ่ายรูปกัน ยินดีด้วยนะแจง โอเค1 2 3มาอีกรูปหนึ่งไม่ต้องใช้ใครละกูเอง1 คิดตามได้ยังไงนะ 3 ชน ชนเน่ โอ้ยก็จะจบสักที หรือว่าใกล้แล้วนะใกล้แล้วดิ เฮียเหรอ ป้าเน่ทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอิวมาก็งี้แหละมาทำมาให้อร่อยมากเลยคนละคำไปเห็นแล้วซ้ำไม่อยากจบเลยไม่เอาเศษมาให้อ่ะเปิดทีวีไหมเที่ยงคืนแล้วได้เดี๋ยวอิวไปเปิดให้ไป Transistor มาเร็วรู้จักกันไหม Transistor อยากตื่นเต้นอยู่ มือนอกใช้กันเยอะนะ เตรียมนับมา10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 Happy New Year Happy New Year นะเค้กไว้ปีหน้าเค้กมาเขาดาวกันอีกนะยูชอบเขาดาวเค้กที่สุดเลย ถ้าชอบก็อยู่เขาดาวโอเคไปเรื่อยๆโอเคไหม โอเคโอ้ยจะไปไหนเราบ้านอยู่กันแค่นี้เอง เขาดาวไปทุกปีเลยนะ ได้ งั้นเราเขาดาวน์ทุกปีเลยนะ หาอะไรกินกัน เข้ากับสถานการณ์มาก ปีหน้าอย่างกันอีกนะงั้นเราไปกับน้ำฟีกันเจอกันนั่งติวเล่นก็ลองเลยดี เฮ้ยพวกมึงข้อที่ถามว่าหอเอ็นพิซซ่าอยู่ประเทศอะไรพวกมึงตอบอะไรกันวะ เชี่ยว กูลังเลว่ะแต่กูตอบอังกฤษไปนะพวกมึงมั่วละมาตอบฝรั่งเศสด้วย โอ้โหมันมาก พีคมึงแม่งใช้ได้เดี๋ยววะของจริงเพื่อนมึงอ่ะเก่งจริงว่ะป่ะวันนี้กูเลี้ยงเกมเองให้มันได้อย่างงี้ดิป่ะไปเอ้ยดีว่ะ
เผื่อแป๊บเดียวจบมัธยมแล้วอ่ะ นั่นสินะ ไวอ่ะ รู้สึกเหมือนเพิ่งเข้ามาเรียนเมื่อวานเองอะ ครบ3 ปีแล้วเหรอ เอ้ารถไม่มาแล้วอ่ะ งั้นเราไปก่อนนะ กลับดีๆนะอิ๊ว กลับดีๆพี่ ก็จะเข้ามาหน่อยแล้วดิ จะไปแล้วอ่ะกอดหน่อย เจอกันนะ เจอกัน บ๊ายบายกลับดีๆนะ บ๊ายบาย แป๊บเดียวก็เรียนจบมัธยมแล้วทำเอาคิดถึงวันแรกที่เข้าเรียนม.1 ด้วยกันเลยนะยูจำได้ว่าตอนนั้นน่ะยูไม่อยากไปโรงเรียนเลย เอาแต่กอดเค้กแน่นไม่ยอมออกจากบ้าน เปลี่ยนที่เรียนเป็นอะไรที่ยูกลัวมาก สถานที่ใหม่ ครูใหม่ เพื่อนใหม่ ทุกอย่างใหม่ไปหมด แต่โชคดีก็ตรงที่ยูมีเค้กอยู่ด้วยตลอดเลย จริงๆ แล้วอิ๊วอยากให้เราใช้เวลาช่วงมัธยมตลอด6 ปีด้วยกัน อยากให้เราทำเรื่องสนุกด้วยกัน แล้วก็อยากเรียนจบไปพร้อมๆกันอิ๊วไม่รู้ว่าทำไมเมื่อก่อนตัวเองขี้ขลาดจนทำให้พลาดเรื่องดีๆไปหลายอย่างขนาดนั้น จริงๆอิ๊วควรเดินเข้าเรียนพร้อมเค้กเข้าแถวกับเค้กนั่งเรียนข้างเค้กกินข้าวพร้อมเค้กทำกิจกรรมโรงเรียนกับเค้กดูเค้กเตะบอลทุกวัน ไม่ใช่เอาแต่นิยายที่ทำมาตลอด ถ้าอิวย้อนเวลากลับไปได้อะอิวคิดว่าอิวจะไม่ทำแบบนั้น แต่เพราะอิวทำไม่ได้อิวเลยทำได้แค่พยายามเป็นสิ่งที่ควรจะเป็นมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอิวอยากเค้กภูมิใจในตัวอิวจริงๆนะถ้าเค้กอ่านอีเมลฉบับนี้แล้วยิ้มออกแค่นั้นอิวก็มีความสุขแล้ว 2011 อยากเจอเค้กเร็ว 2011ฉัน ๆ เร็วขึ้นสักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี 2011ฉันจบโทแล้วอะ คิดถึงเค้กจนอยากให้มีคำที่มากกว่าคำว่าคิดถึงให้พิมพ์ซีอิ๊วคนใหม่ เค้กเร็วๆเดี๋ยวสายแล้วเนี่ยเค้กเร็ว โอ้ยหยิบของแป๊บนึง เค้กกลับมาแล้วเหรอ รูปผลงานละครไม่มี สวัสดีอิ๊ว เค้กตอบสิตอบเรื่อยๆเลยตอบทุกครั้งที่วิเรียกเลยนะ อันนี้ใครอ่ะ เค้กพรุ่งนี้หลังเลิกเรียนอ่ะอิวไปเป็นแบบให้พี่ตาวถ่ายรูปนะ เอาละเว้ย เอาละวะฉันดูไม่ผิด พี่เต้าน้องไตเติ้ลเนาะพี่เต้าก็เวิร์กอยู่นะ จะมาเป็นแบบอะไรนะ จริงๆ ถ้าไม่มีเค้กอยู่ก็อยากจะไล่เค้กทิ้งออกไปแล้วก็ไปเอาพี่เต้าแทนนะพี่เต้าก็ดูอบอุ่นนะดูใจดีอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นใจดีจริงหรือเปล่านะฮะต้องรอดูไปก่อนนะครับผมแต่พี่เต้ามาทรงดีมากเลยอะหล่อยิ้มกุ้มกริมโอเค EP นี้ก็เดินทางมาถึงจุดที่เขาต้องเดินทางจากกันไปนะครับผมก็เป็นจุดที่เราจะได้เห็นอีกมุมหนึ่งของตัวเค้กเยอะเลยอะว่าแบบเวลาว่าจริงๆเราเค้กเขารู้สึกยังไงตอนที่เขาต้องจากกับตัวอิวไปเนาะเราก็เห็นว่ามันเหมือนจะทำใจกันมาได้แล้วเนาะแต่สุดท้ายตอนที่วันที่จะจากกันก็แบบมันไม่ได้อยู่ดีอะมันก็ด้วยอารมณ์ตอนนั้นโมเมนต์ตอนนั้นมันก็พังทลายอยู่ดีนะครับผมมันก็แบบคิดถึงเนาะมันก็ร้องไห้ไม่ต่างกับอิวหรอกอิวก็แบบโอ้โหแบบท่วมท้นเหมือนกันฮะผมว่าความคิดถึงที่มันมีอยู่ต่อกันเนาะบอกว่าจะไม่ร้องไห้ก็ร้องอะไรเงี้ยชอบจังหวะโมเมนต์ที่เหมือนแบบเขาจะไปขึ้นรถอะแล้วเขาก็วิ่งกลับมาเราไม่แน่ใจว่าจังหวะนั้นนี่คือแบบคิดไว้อยู่แล้วหรือเปล่านะหรือว่าใช้ฟีลลิ่งตอนนั้นเลยแล้วทำอะไรเงี้ยเราไม่แน่ใจว่ามันอยู่ในบทอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันมีจังหวะที่เหมือนกับแบบ
จังหวะกึกหนึ่งที่วิ่งกลับมาแล้วก็ร้องไห้อีกก๊อกหนึ่งอะความรู้สึกคือมันเหมือนกับแบบมันไม่ใช่เตรียมมาเพื่อจะร้องไห้ก๊อกเนี่ยมันเหมือนกับเหมือนฟิลตอนนั้นแล้วสั่งเลยอะเราไม่แน่ใจว่าเป็นตอนนั้นหรือเปล่าโอเคแต่รู้สึกว่าฉากนั้นทำได้ดีมากๆเลยตอนแรกเราคิดว่าถ้ามันจะเขียนบทเราเป็นเราคงคิดว่าแบบว่านั่งรถออกไปแล้วก็หันมามองจากตรงรถแล้วก็มองตอนที่แบบว่ารถค่อยๆห่างออกไปอะไรเงี้ยเหมือนกับคอนเซปต์หนังทั่วไปอะไรเงี้ยหรือว่าอารมณ์แบบว่าให้รถหยุดก่อนวิ่งลงมาแล้ววิ่งมาก่อนอะไรเงี้ยถ้าเราเป็นคนเขียนบทจะเป็นแบบนั้นเนาะแต่อันนี้มันเหมือนกับแบบจะเปิดประตูแล้ววิ่งกลับเรารู้สึกว่ามันต้องใช้ฟีลลิ่งตอนนั้นแหละที่ถ่ายไม่น่าจะแบบคิดมาตั้งแต่ต้นแต่มันทำให้โมเมนต์ออกมาแล้วมันดีมากๆแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าตัวละครสองคนนี้มันผูกพันกันแน่นแค่ไหนมันแน่นขนาดที่ว่าพอคนนึงไม่อยู่อีกคนนึงจะเป็นจะตายอีกคนนึงจะเหมือนกับว่าอยู่ต่อไปไม่ได้ต้องพูดตรงๆว่าอิวก็เสียศูนย์พอสมควรด้วยตัวละครอย่างอิวเนาะเขาเป็นคนที่อินโทรเวิร์ตมากๆไม่ค่อยอยู่กับใครแล้วพอวันนึงที่เราผูกติดกับใครคนนึงมากๆมันทำให้อิวได้เรียนรู้ว่าเฮ้ยทั้งชีวิตที่ผ่านมาตลอด15 ปีฉันผูกกับคนคนนึงมากเกินไปหรือเปล่าไม่ใช่ผูกกับคนคนนึงแล้วไม่ดีนะฮะแต่บางครั้งเวลาเราเอาตัวเราไปผูกกับใครมากๆเราจะเป็นตัวเราได้ยากขึ้นเราจะเป็นทุกข์ได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาเราเอาตัวเรามาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นรู้สึกว่าพอเราใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากขึ้นรู้จักตัวเองมากขึ้นเราจะรู้ว่าจุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนเรารู้ว่าแบบทำอะไรแล้วเราจะทุกข์ทำอะไรแล้วจะมีความสุขพอเราอยู่กับตัวเองมากขึ้นมันเหมือนตอนเนี้ยอิวกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้นแล้วอิวได้เรียนรู้แล้วว่าเฮ้ยการอยู่กับตัวเองมันก็ดีนี่ว่าการที่ทำอะไรแปลกๆใหม่ๆมันก็ดีต้องขอบคุณเพื่อนๆนะรู้สึกว่าเพื่อนๆตัวละครเพื่อนเป็นแบบฟี่ก้างเงินเป็นตัวละครที่ไม่ทิ้งอิวเลยอะไรเงี้ยรวมถึงแบบ3เพื่อนด้วยแบบปาล์มพีคต่ออะไรเงี้ยคือแบบปาล์มพีคต้า3คนนี้เขาก็เหมือนกับแบบเหมือนกันโดนเพื่อนยัดเยียดมาไกลๆเนาะโดนเค้กสอบมาไกลๆแต่จริงๆ3คนเขาก็รู้สึกว่าเขาอบอุ่นนะบางคนที่เป็นเพื่อนผู้ชายบางคนนี่ไม่ทำอะไรอย่างนี้ให้นะแต่เหมือนที่เค้กสั่งมาอย่างเงี้ย3คนนี้ก็ยังมาทำให้มาถ่ายรูปให้มาอะไรให้อะไรเงี้ยแต่มีการรอทวงรูปตอนการแสดงเนาะยังไม่ได้รูปตอนนั้นเดี๋ยวจะมาเห็นรูปตอนที่แบบตอนที่กลับถึงเมืองไทยแล้วอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเจอเพราะมีพี่ตาวด้วยอะไรเงี้ยเดี๋ยวต้องรอดูว่าพอเจอแล้วจะเป็นยังไงแต่สำหรับเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันอบอุ่นคือเพื่อนฝั่งเค้กหรือเพื่อนฝั่งอิวเขาไม่มีเส้นแบ่งกันเขาก็ยังเป็นเพื่อนกันแล้วรู้สึกว่าอันนี้มันคือวัยมัธยมในวัยตอนนั้นมันเหมือนกับไอ้พวกเส้นแบ่งอะไรแบบนี้ถ้าเพื่อนเราเอาด้วยเราก็ไปด้วยมันทำให้เส้นแบ่งเนี่ยมันไม่ค่อยชัดมันจะไม่เหมือนกับสมมติถ้าวันนี้เราอายุ30อายุแบบ25อัพวัยทำงานแล้วเส้นแบ่งพวกนี้จะชัดมากนะครับชัดมากหมายความว่าอะไรเราจะเป็นเพื่อนกันยากขึ้นเราจะเปิดใจกันยากขึ้นเราจะเข้าใจกันยากขึ้นเราจะคุยกันคนละภาษามากขึ้นเราจะมีเพื่อนยากขึ้นมันจะแบบตอนเด็กๆมันคืออะไรก็แบบโอ้เป็นเพื่อนกันหมดเลยทุกอย่างเป็นเพื่อนกันหมดเลยคุยนี่ก็เป็นเพื่อนพอตอนโตไม่เหมือนกันตอนโตมันเหมือนกับการจะเข้าหาใครสักคนมันเหมือนมาด้วยอเจนดามันแบบเหมือนคุณต้องมีจุดประสงค์ในการเข้าหาเขามันไม่ใช่แค่การทักเฟรนลี่แล้วก็จะเป็นเพื่อนกันได้มันเหมือนกับประสบการณ์มั้งที่มันมากขึ้นเวลาเราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นชั้นของประสบการณ์มันเยอะขึ้นชั้นของกำแพงความรู้สึกมันก็เยอะขึ้นชั้นของการเรียนรู้อารมณ์ตัวเองมันก็เยอะขึ้นมันรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไรต้องคบกับใครไม่คบกับใครเราก็จะเปิดใจยากขึ้นมันกลายว่าจริงๆเราดูซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เรากลับมามองตัวเองเหมือนกันนะว่าบางครั้งประโยชน์ที่ฟี่เขาพูดเตือนอิวว่าพาเราไปอยู่ในจุดที่เราไม่อยากทำบ้างสิพาไปอยู่ในจุดที่เราไม่ชอบบ้างสิเพื่อให้เราได้เรียนรู้คนอื่นให้เราได้เข้าใจคนอื่นแอบฟังเขาบ้างว่าเขาคุยอะไรกันเพื่อเราจะได้มีเรื่องไปคุยกับเขาบ้างรู้สึกว่าตรงนี้เป็นอะไรที่แบบมันไม่ได้แค่บอกตัวอิวนะแต่ส่วนมันบอกคนดูหลายๆคนด้วยว่าเราสำหรับเรานะคนดูหลายๆคนรวมถึงตัวเรามันก็จะมีโมเมนต์แบบนี้เหมือนกันที่รู้สึกว่าเราไม่อยากจะไปเปิดเจอเรื่องใหม่ๆไม่อยากจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆไม่อยากเจอกลุ่มคนกลุ่มใหม่ๆแล้วเราก็ปิดกั้นตัวเราเองอยู่แบบนั้นอะไรเงี้ยจนสุดท้ายเราก็มีเพื่อนอยู่แค่กลุ่มนี้แหละแคบๆกลุ่มเดียวแทนที่เราจะมีคนอื่นหลายๆกลุ่มเนาะมีเพื่อนหลายกลุ่มมีคนรู้จักหลายกลุ่มมีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมให้เราได้ทำอะไรเงี้ยพอมันอยู่กับคนเดียวพอวันนึงที่แต่ละคนเริ่มร่อยหรอไปเพื่อนเริ่มหายไปรู้สึกวันนั้นอาจจะต้องอยู่คนเดียวเหมือนอิวตอนนี้ก็ได้ถ้าอิวเขาไม่หาใครเลยรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะที่เอาตัวเองไปอยู่กับสิ่งอื่นๆสิ่งใหม่ๆซึ่งจะบอกว่าสิ่งเนี้ยเราทำมาตลอดเมื่อกี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยมันสอนเราตรงที่ว่าสมัยก่อนเราคิดเรื่องนี้เหมือนกันมันมีช่วงนึงที่เรามีเพื่อนเยอะเลยมหาลัยมีเพื่อนเยอะเลยมัธยมมีเพื่อนเยอะเลยแต่เรากลับรู้สึกว่าเราไม่มีเพื่อนเลยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับเราเคยเจอตอนช่วงนั้นเพราะว่าเราเป็นรุ่นเราเหมือนกับเรา caring ทุกคนใน
ในความรู้สึกเดียวกันหมดอะคนนี้ทรีตคนนี้ทรีตคนนี้ทรีตคนนี้เหมือนกันหมดอะไรเงี้ยจนเรารู้สึกว่าทุกคนเป็นเพื่อนเราหมดเลยแต่เรารู้สึกว่าไม่มีใครกลับให้ใจเรากลับมาเลยทั้งที่เราก็เปิดใจชอบคนนะเปิดใจเป็นเพื่อนคนนะจนเรามาได้ค้นพบว่าอ๋อบางทีการเพื่อนกันน่ะมันไม่ใช่แค่เราไปทำดีกับเขาการทำดีต่อกันน่ะมันเป็นสิ่งที่จำเป็นอยู่แล้วแต่แค่การไปทำดีต่อกันมันไม่ใช่การที่จะอยู่เดียวเป็นเพื่อนกันที่จะผูกติดกันได้บางครั้งเพื่อนกันมันเป็นแค่เพื่อนกันเมื่อยามจำเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนเรียนเป็นเพื่อนพบกันเป็นแค่คนรู้จักบางครั้งกลายเป็นว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนน่ะแค่คนรู้จักเพราะคำว่าเพื่อนมันคือคำที่มันแนบสนิทมากกว่านั้นงั้นการที่เราจะเป็นเพื่อนกับเขาคือการที่เราลงไปเรียนรู้จากเขาเราเข้าไปรับฟังเขามากขึ้นเราเข้าไปฟังเขามากขึ้นไม่ใช่เราพูดอย่างเดียวไม่ใช่เราเข้าไปหาเขาอย่างเดียวไม่ใช่การที่เราทำให้เขาอย่างเดียวแต่คือการที่เราได้ทำให้เขาด้วยเขาได้ทำให้เราด้วยแบ่งปันให้กันหรือการพูดคุยกันหรือเราได้รับฟังเขาด้วยมันคือการแชร์พื้นที่บางส่วนในชีวิตให้เขาให้กันและกันนะมันถึงเริ่มจะเป็นเพื่อนกันได้สำหรับเรานะเพื่อนมีทั้งเพื่อนและคนรู้จักอะตอนนี้คนรู้จักเราเยอะเลยแต่คำว่าเพื่อนจริงๆมันอยู่ไม่กี่คนหรอกมันก็เป็นกลุ่มของเราจนพอเราได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นแบบเนี้ยเราเลยกลับมาปรับตัวเองใหม่ว่าเฮ้ยเราต้องฟังคนอื่นมากขึ้นเราต้องฟังความคิดคนอื่นมากขึ้นเราต้องพูดให้น้อยลงเราต้องพูดถึงตัวเองให้น้อยลงแล้วฟังเขามากขึ้นถามเขามากขึ้นรู้จักเขามากขึ้นให้เขาเปิดใจกับเรามากขึ้นแล้วเราก็จะมีเพื่อนเยอะขึ้นแล้วสิ่งนั้นก็ทำมาตลอดหลาย10 กว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่เรียนจบมหาลัยจนรู้สึกว่าตอนนี้เพื่อนเราก็เยอะมากเลยแล้วก็มีเพื่อนที่แบบมีเพื่อนที่มีค่าเพื่อนที่หลายๆคนในชีวิตมากๆรู้สึกคือแบบแต่สำหรับเรานะว่ามากแล้วนะสำหรับเราบางคนเนี่ยมากกว่านี้อีกเพราะเราก็ยังเป็นคนที่ไม่ได้เฟรนลี่ขนาดนั้นเราเป็นคนที่คล้ายๆอิ้วเหมือนกันคล้ายๆเหมือนกับว่าเวลาไปเจอคนเยอะๆเราก็เกลียดจะคุยกับคนอื่นเป็นคนนิ่งๆเงียบๆไม่ค่อยเจาะแจ๊ะไม่ค่อยสูงสิงแต่ถ้าใครมาเจาะแจ๊ะเราก่อนนี้คือยาวนะถึงเช้าอะไรเงี้ยเราก็เป็นคนแบบนั้นซึ่งถามว่าตอนนี้เราพอใจที่เราเป็นแบบนี้ไหมก็ถามว่าเราพอใจมากเพราะว่าเหมือนกับที่อิวเป็นเลยว่าเมื่อจังหวะตอนเนี้ยเราต้องฝึกที่จะไปเรียนรู้คนอื่นบ้างฝึกไปทำกิจกรรมใหม่ๆบ้างเพราะตอนนี้เราไม่รู้ว่าเราชอบอะไรเหมือนกับที่ฟี่บอกว่าเราต้องเข้าไปเรียนรู้สิ่งที่คนอื่นๆทำเพื่อได้เรามีเรื่องไปพูดคุยสำหรับเราตอนนั้นเราผ่านมา10 ปีเนี่ยเรามีเรื่องพูดคุยเยอะที่เราบอกทำไมเรามีบางคนแบบว่าชอบคอมเมนต์ว่าทำไมพี่แฮมแบบว่ารู้นู่นรู้นี่เยอะเอามาพูดคอมเมนต์นู่นนี่เพราะว่าการที่เรามีคนหลายสังคมเป็นเพื่อนกันทำให้เรารู้สึกว่าเรามีข้อมูลมากพอสมควรในการที่จะมาพูดถึงเรื่องนู้นเรื่องนี้ได้แต่พอถึงจุดนึงแล้วอะเอาจุดนี้แล้วกันจุดตอนนี้รู้สึกคือมันอิ่มตัวแล้วมันรู้สึกว่าเรามีเพื่อนที่ดีมากพอแล้วเรามีความสุขมากพอแล้วเรารู้ว่าอะไรคือความสุขของเรารู้ว่าอะไรคือความทุกข์ของเราแล้วเราก็จะเหมือนกับว่าไม่อยากจะไปเรียนรู้สิ่งใหม่ๆแล้วความสิ่งใหม่ๆของว่าไม่อยากจะเข้าไปหาสังคมใหม่ๆที่รู้สึกว่าเรามีประสบการณ์มากพอที่จะรู้จากข้างนอกแล้วว่าการเข้าไปสังคมเนี่ยได้อะไรหรือไม่ได้อะไรแต่เราอยากจะไปลองทำกิจกรรมใหม่ๆมากกว่าหรืออาจจะไปลองเล่นกิจกรรมอื่นๆมากกว่าที่มันไม่เคยทำแบบนี้มากกว่าที่รู้สึกว่ามันทำให้เราได้พัฒนาตัวเองมากกว่าการเข้าไปหาสังคมใหม่ๆได้เจอคนใหม่ๆเพราะสุดท้ายกิจกรรมใหม่ๆจะพาเราไปเจอคนกลุ่มใหม่ๆเองเราก็จะตั้งเป้าหมายว่าในทุกๆปีเราต้องทำกิจกรรมใหม่ๆมากขึ้นปีละ1 อย่างเราต้องโตขึ้นเก่งขึ้นปีละ1 ถึง 2 อย่างเราต้องทำอะไรได้มากขึ้นรู้สึกว่ามันเป็นแล้วมันทำให้เราเหมือนกับว่าเราไม่ได้แค่อยู่ใช้ชีวิตไปวันๆแต่เราได้มีอะไรที่มันโตขึ้นในแต่ละปีแต่ละวันได้เรียนรู้อะไรรู้สึกว่าเนี่ยพอตัวละครอย่างฟี่มาไกด์อิวแบบเนี่ยอิวตอนนี้ได้เรียนรู้หลายๆอย่างและอิวก็ได้เจอความสนุกในหลายมิติในชีวิตของตัวเองอะไรเงี้ยจนตอนนี้เราถือว่าอิวมันก็มีความสุขแล้วในตอนที่จบม.ปลายตอนนี้แต่มันก็ยังมีความสุขในแบบฉบับที่เป็นอิวที่ดีขึ้นเป็นอิวที่โตขึ้นเหมือนที่พี่เปาบอกเนาะว่าอิวต้องเป็นอิวที่มีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะอิวต้องเป็นอิวที่โตขึ้นและเก่งขึ้นวันที่เจอกับเค้กอะอิวต้องเก่งกว่านี้อิวต้องโตกว่านี้ส่วนเราว่าตอนนี้อิวโตขึ้นเยอะมากแล้วนะฮะในช่วง3 ปีแล้วว่าขณะที่เค้กอะก็โตขึ้นเยอะเหมือนกันเพราะเค้กได้ไปเรียนรู้สังคมใหม่เรียนรู้สิ่งใหม่ที่อยู่ในต่างประเทศแต่พอตอนกลับมาเจอกันเนี่ยเอาละต่างคนต่างเรียนรู้และโตกันในคนละแง่มุมเนาะวันที่เขากลับมาเจอกันอะเราก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะมีความผูกพันเหมือนเดิมแหละแน่นอนแต่พอคนมันโตแล้วอะชีวิตของคนหนึ่งอะมันจะมีนะสิ่งที่เราเรียนรู้มาตั้งแต่แรกสิ่งที่เราเติบโตมาแบบนี้จนเป็นสกิลติดตัวจนเป็นทักษะติดตัวอีกสิ่งหนึ่งคือประสบการณ์ใหม่ๆที่จะเข้ามาหล่อหลอมเราให้เป็นอีกคนหนึ่งนิสัยของเราเกิดจาก2 อย่างสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตสิ่งที่ทำในปัจจุบันอะไรก็เรียนรู้ต่อไปในอนาคตและเรียนรู้เพิ่มขึ้นมาเป็นประสบการณ์สิ่ง2 อย่างเนี่ยมันหล่อหลอมให้เราเป็นตัวเราในวันนี้ตอนแรกเนี่ยอิวเขาก็มีแค่สิ่งก้อนนี้เนาะเพราะฉะนั้นทั้งชีวิตของเขาเลยมีแต่เค้กแต่วันนี้อิวเริ่มมีประสบการณ์อย่างอื่นเริ่มเรียนรู้อย่างอื่นเราอยากจะรู้เหมือนกันว่า
ประสบการณ์อื่นที่มันทำให้ตัวอิวเปลี่ยนไปทำให้ตัวเค้กโตขึ้นทำให้อิวโตขึ้นเนี่ยมันทำให้2คนเปลี่ยนไปไหมเพราะ2คนขาดการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน3 ปีเขาจะใช้เวลาจูนกันยังไงมันจูนกันง่ายอยู่แล้วมันเป็นเพื่อนกันเนาะมันสนิทกันมานานมันเป็นหูถ้าจะเป็นแฟนกันอยู่แล้วแต่มันจะมีอะไรบางอย่างไหมที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่เหมือนเดิมมันอยู่ตั้งหลายตอนเนาะและชีวิตถึงมหาลัยมีคนเข้ามาใหม่ยิ่งอิวเป็นคนที่ชายมากขึ้นน่ารักมากขึ้นทำกิจกรรมมากขึ้นเขาก็จะมีคนอื่นเข้ามาจีบเขามากขึ้นมีคนเข้าหาเขามากขึ้นอย่างเช่นพี่ตาวอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจมากว่าพอตัวละครมันโตขึ้นแล้วอะกลับมาเจอกันใหม่มันจะเป็นเหมือนเดิมไหมเทคโนโลยีตอนนั้นน่ะมันทำให้จันเจอกันยากถ้าสมมติว่าเปรียบเทียบปัจจุบันน่ะเราว่าคนคนนั้นยังเป็นคนเดิมให้ผ่านไป3 ปีแค่โตขึ้นเก่งขึ้นได้เจอสิ่งใหม่มากขึ้นแต่เขายังเป็นคนเดิมแล้วว่าเพราะว่ามันได้คุยกันตลอดได้เห็นหน้าค่าตาได้คุยไลน์นู่นนี่นั่นถึงชีวิตประสบการณ์จะเปลี่ยนไปแต่รู้สึกว่าพื้นฐานนิสัยยังไม่ได้เปลี่ยนมากแต่สำหรับในอดีตรู้สึกว่าการที่3 ปีมันต้องแยกจากกันไปยิ่งคนนึงไปเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆที่ต่างประเทศอีกคนนึงอยู่วัฒนธรรมแบบไทยช่วงของการเรียนรู้ประสบการณ์ช่วงของการเรียนรู้อารมณ์ตัวเองเรียนรู้วัฒนธรรมใหม่ๆมันเป็นช่วงหัวหรือหัวต่อตอนช่วงม.ต้นถึงม.ปลายแต่เค้กไปเรียนที่อื่นอิวเรียนที่เมืองไทยมันพื้นฐานความคิดชุดความคิดมันจะเริ่มต่างกันแล้วเรารู้สึกว่า2 ตัวเนี้ยพอตัวละครตัวเนี้ยพอมาเจอกันใหม่มันอาจจะมีอะไรที่มันแตกต่างกันมุมมองที่ไม่เหมือนกันต้องรอดูว่ามันจะถ่ายทอดออกมาแบบไหนหรือจริงๆแล้วอาจจะแค่แบบเขาอาจจะแนบแน่นกันมากจนไม่มีการเปลี่ยนแปลงก็ได้แต่คิดว่าถ้าเป็นแบบนั้นบทมันก็จะดูธรรมดาเกินไปเนาะคงต้องให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างให้เรียนรู้สิ่งใหม่บ้างแล้วคราวนี้พอมันโตขึ้นน่ะคำว่ารักมันก็โตขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นคำว่ารักมันจะไม่เหมือนเดิมแล้วสมัยก่อนเราเห็นจังหวะนึงจำได้ไหมที่ก่อนที่เขาจะจากกันแล้วอิ๋วจูบแก้มหอมแก้มของเค้กเนี่ยรู้สึกว่าเป็นจังหวะที่มันเป็นการก้าวข้ามผ่านเส้นบางอย่างซึ่งแต่เดิมมันไม่ได้มีเส้นตรงนี้แต่เดิมมันไม่ค่อยมันไม่รู้ว่าความสัมพันธ์แบบนี้มันเรียกว่าอะไรแต่พออิวเขาเริ่มนิยามตัวเองว่าสิ่งที่เขารู้สึกตอนนี้มันคือการที่เขาชอบเค้กนะเค้กก็เหมือนจะรู้สึกลึกๆแล้วแหละว่านี่คือการที่เขาชอบอิวเหมือนกันแล้วพออิวเขาไปหอมแก้มเค้กกลับไม่แปลกใจนะเค้กกลับรู้สึกดีเค้กกลับรู้สึกว่าเฮ้ยนี่มันคือสิ่งที่เขารอหรือเปล่ามันคือเส้นแบ่งที่มันเริ่มเบลอไปแล้วมันเริ่มก้าวข้ามผ่านตัวนั้นมาแล้วมันเริ่มเป็นอีกสเต็ปนึงของความรู้สึกแล้วจากที่เราไม่กล้าทำจากที่เราเคยแค่เป็นเพื่อนกันนอนกอดกันนี่สำหรับเขาคือสิ่งที่เคยทำมาเป็นปกติแต่ไอเนี้ยมันไม่ปกติมันเป็นสิ่งที่มันเกินเลยกว่าที่มันเคยเป็นมันทำให้การลอยว่าหอมแก้มขนาดนั้นมันทำให้รู้สึกว่าความรู้สึกในใจมันพัฒนาขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะแล้วพอตอนเนี้ยพอโตขึ้นมหาลัยความรักมันก็ต้องก่อตัวมากขึ้นมันต้องใหญ่ขึ้นการตอบเมลกันแต่ละวันมันก็ต้องมีการเรียนรู้กันทุกๆวันได้อ่านเมลได้เรียนรู้ชีวิตเขามันเหมือนไม่ได้จากเขามาจริงๆเขาเรายังได้อ่านหรือเรื่องอะไรอย่างน้อยมันก็มีอะไรที่มันเชื่อมถึงกันเนาะได้เรียนรู้เรื่องราวของเขาแต่อาจจะบอกหมดไม่รู้หรอกแต่อย่างน้อยก็ได้รู้เรื่องเขาแหละพอกลับมาเจอกันใหม่มันเหมือนกับไม่ได้มีเรื่องคุยกันเยอะเพราะต่างคนต่างรู้เรื่องกันมาเยอะมันจะมีแค่เรื่องที่ไม่ได้เล่าแล้วก็ความรู้สึกที่มันไม่ได้บอกออกไปนี่แหละคือสำหรับเรามันน่าจะทำให้ตัวละครมันได้มีอะไรที่เล่นอีกเยอะเลยใน EP ต่อๆไปรู้สึกว่านิวเขามีทรัพยากรในการที่จะมาใช้ในการเล่าเรื่อง EP ต่อๆไปอีกเยอะเลยอะไรเงี้ยและแถมเขามีตัวละครใหม่อย่างพี่ตาวเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะเป็นเราว่าพี่ตาวเข้ามาเพื่อให้ตัวละครได้เรียนรู้เรื่องความรักจริงๆเพราะตัวละครมันไม่เคยเรียนรู้เรื่องความรักจริงๆมันเป็นเหมือนความรักตอนนั้นเหมือนเป็นพี่น้องเป็นเพื่อนกันมากกว่าแต่ตอนนี้มันจะเป็นความรักเชิงแบบเป็นแฟนแล้วถ้าเป็นแฟนกันความรักเป็นแบบเป็นคนรักกันจะเป็นยังไงและพี่ตาจะเป็นตัวที่มากระตุ้นทั้ง2 คนแบบนั้นอิวยังเหมือนกับยังไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าพี่ตาอย่างนั้นพี่ตาอย่างนี้อิวยังเหมือนไม่เข้าใจแต่เค้กรู้แล้วว่าพี่ตาเข้ามามีจุดประสงค์การจีบเพราะประสบการณ์ในเมืองนอกจะสอนเนาะคน2 คนในเมืองนอกอาจจะเป็นแบบการจีบกันที่มันดูฟรีกว่านี้ในช่วงม.ปลายอะไรเงี้ยก็ถือว่าสำหรับเราว่า EP นี้น่าจะเป็น EP ที่ยากที่สุดเหมือนที่อารอนนิวเขาเกริ่นไว้แหละว่ามันน่าเป็นตอนที่เขายากที่สุดแล้วในการทำ EP นี้เพราะว่ามันมีหลายๆอย่างที่มันยากในการเล่าเรื่องให้มันดูโตขึ้นภายใน3 ปีอย่างรวดเร็วเนาะการเล่าเรื่องบรรยากาศของเพื่อนที่ต้องแบบมาปลอบใจเพื่อนที่อยู่ด้วยกันโมเมนต์วันปีใหม่เงี้ยโมเมนต์ของการเล่าเรื่องข้ามปีหรือโมเมนต์ของการที่ต้องคอยแฟลชแบ็กกลับไปหาตัวละครรวมถึงโมเมนต์ของการจากลาแล้วก็โมเมนต์ของการที่ต้องให้ตัวของน้องเอิร์ธเล่นเป็นอิวในจังหวะที่เหมือนกับแบบเขาไม่เหลือใครเขาเหม่อลอยตลอดเวลาต้องชมมากๆว่าเล่นเก่งมากแล้วถ่ายทอดมาได้ดีมากจนรู้สึกว่าเราเหงาไปตามตัวละครอะไรเงี้ยก็พอจะเข้าใจว่าทำไมแบบมันยากยิ่งบทของฟี่นะบทของฟี่ตอนที่คุยกับอิวในห้องแล้วบทฟี่นี่คือยากมากนะน้องเก่งมากนะรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นพูดไม่หยุดพูดยาวมากบทน่าจะมา5-6 หน้า 4-5 หน้าอย่างเงี้ยมีแน่นอนคือพูดเยอะมากแล้วเก่งคือเล่นกันได้แล้วมันอากาศร้อนด้วยเพราะมันเปิดหน้าต่างแอร์ก็ไม่ได้เปิดไม่มีแอร์ใช่ปะ
พัดลมก็คงเปิดไม่ได้เพราะเสียงมันจะดังเข้าไมค์อย่างเงี้ยมันก็คือต้องนั่งเล่นกันอยู่ในห้องแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ส่องเหมือนถูร้อนอ่ะรู้เลยน้องเหงื่อหยดเลยอะคือเป็นซีนที่ยากอ่ะแล้วจะได้หลายรอบก็ไม่ได้เนาะพอแบบยิ่งเป็นบทยาวๆคนจะได้รอบเดียวให้ผ่านต้องถือว่าเป็นการรับส่งอารมณ์กันดีมากตัวของน้องเบนซ์เองอ่ะกับตัวของน้องเอิร์ธก็ถือว่าเป็นซีนที่มันยากพอสมควรเพราะว่า2 คนนี้มันเหมือนกับแบบเขาไม่อยากเล่นหลายรอบอะอีกอย่างหนึ่งอากาศก็ร้อนมันต้องรีบเล่นให้จบอะเราว่าตัวเบนซ์ที่เป็นนักแสดงใหม่อย่างเงี้ยเขาต้องกดดันเหมือนกันนะเขากลัวจะเป็นภาระของคนอื่นเราว่าบทซีนแบบนี้น่าจะแบบเหนื่อยสำหรับเขาเหมือนกันก็ถือว่าเป็น EP ที่เราได้เห็นหลายๆอย่างเนาะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นโมเมนต์เก่าๆอะทรานซิสเตอร์เธอได้เห็นทรานซิสเตอร์หรือยังอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกคือแบบมันทำให้พาเราได้ย้อนกลับไปตอนแรกคิดว่ามันไกลกว่านั้นเนาะจริงๆ2011เองเหรอ2011แบบนึกถึงตอน2011มันต้องเขาอาจจะเป็น2011ก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนั้นคือเขาจบแล้วเนาะเรียนจบแล้วจริงๆว่าตอนม.ต้นเขาอาจจะมาสัก2007 2008เนาะคือมันจะนึกถึงตามเทคโนโลยีที่มันเกิดขึ้นไงว่าคอมมือถืออะไรแบบเนี้ยเพราะว่าถ้าตอนที่ยูจบ2011นี่เราจบโทแล้วอะเราไกลกว่านั้นแล้วทำงานแล้วอะเพราะฉะนั้นก็แก่กว่าเขาหลายปีอยู่พอสมควรเพราะนั้นก็พยายามจะไล่เทคโนโลยีในหัวอยู่แต่ก็ถือว่าไม่ไกลเนาะแสดงว่าเขาต้องการจะเล่าเรื่องถึงอายุ30เลยเนี่ยเพราะว่า10เนี่ยถึงใกล้27 28แล้วถึงปัจจุบันเลยไม่รู้เขาจะข้าม move forward มาข้ามมหาลัยมาจนถึงแบบวัยทำงานหรือเปล่านั้นถึงหรือจะจบแค่มหาลัยแต่เราคิดว่าเขาจะต้อง move ไกลกว่านั้นความสัมพันธ์คู่นี้น่าจะแบบว่ายาวนานมากอ่ะเป็น20-30 ปีอ่ะเพราะจะได้เห็นตั้งแต่มันจะทำถ้ามันเป็นรุ่นลัก 12% มันต้องเป็นแบบนั้นว่า 12% เนี่ยมันจะโตขึ้นมากกว่า 12% หรือยังเมื่ออายุโตขึ้นหรือมันจะน้อยลงไปคนที่เราแอบชอบโอกาสแค่ 12% น่ะมันจะกลับมาได้ชอบกันจริงๆหรือเปล่ามันก็น่าคิดนะเพราะว่าความสัมพันธ์ที่ยืนยาวไม่ได้หมายความว่าคน2 คนจะรักกันได้มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันก็ได้แต่ไม่ใช่ความสัมพันธ์ในสเตตัสที่เป็นคนรักกันต้องรอดูรู้สึกว่าเขาน่าจะเล่าเรื่องไกลอารมณ์แบบแฟนฉันที่เหมือนกับแบบแยกกันไปตอนเด็กแล้วตอนกลับมาทีเจอตอนทำงานแล้วอะไรเงี้ยเราอาจจะเป็นฟิลแบบนั้นแต่นั้นเขาห่างกันนานเกินไปนี่ห่างไม่ได้นานเท่าไหร่ยังได้กลับมาเจอกันอยู่นะครับ 3-4 ปีประมาณนี้โอเคคิดถึงบรรยากาศเก่าๆส่วนเรื่องเวลาห่างกันนะเข้าใจในสมัยนั้นมันลำบากมากมันทำให้เห็นเลยไหมทำให้เห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ของคนสมัยนั้นมากๆอ่ะสมัยนี้รู้สึกว่าทุกอย่างมันไวมากเราคุยกับใครสักคนรู้สึกว่าทุกคนแบบใจร้อนทุกคนต้องด่วนทุกคนต้องเอาให้ได้เดี๋ยวนี้ตอบไลน์ถ้าไม่รีดไลน์แป๊บเดียวจะเป็นจะตายคือมันเป็นฟีลลิ่งแบบไหนจริงๆขนาดเรารู้สึกว่าเรามาใช้เทคโนโลยีเหล่านี้ตอนปัจจุบันน่ะการไม่ตอบไลน์เลยหงุดหงิดเลยอะแล้วถ้าคนที่แบบเกิดมาพร้อมเทคโนโลยีแบบเนี้ยเด็กที่โตพร้อมเทคโนโลยีแบบเนี้ยมันจะหงุดหงิดขนาดไหนถ้าสมมติว่าไลน์ไปไม่ตอบทักไปไม่คุยโทรไปไม่รับอะไรเงี้ยแล้วเห็นคนใช้โทรศัพท์กันน้อยลงมากนะโทรคุยคือโทรใช้ไลน์คุยหรือบางทีก็คุยกันในไลน์แล้วก็เป็นพวกแบบอารมณ์แบบไม่ชอบคุยโทรศัพท์นะเด็กสมัยเนี้ยจะตอบไลน์แทนไม่อยากคุยโทรศัพท์เพราะฉันจะเอาเวลาฉันหลูหูฉันไปทำอย่างอื่นฉันจะใช้การพิมพ์แทนแล้วพิมพ์ทิ้งไว้นะแล้วก็ไม่อ่านทันทีด้วยนะทิ้งไว้ก่อนคนสมัยนี้เป็นแบบนี้แต่ถ้าเขาเป็นเรื่องที่ต้องการรู้ทันทีไม่อ่านไลน์กลับมาเครียดกลับมาแบบไม่โอเคเขารู้สึกคือแบบสมัยนี้มันไวทุกอย่างเลยไม่เห็นหน้านี่คือโกรธเรานึกถึงตอนสมัยนั้นที่แบบแฟนเราไปเรียนเมืองนอก3 ปีเราก็อยู่เมืองไทยเจอกันอะไรเงี้ยคุยกันสมัยนั้นคือใช้ Skype ไม่รู้ใครรู้จักหรือเปล่าใช้ Skype นะครับคล้ายๆ MSN เหมือนกันแต่เป็น Skype ที่เห็นหน้ากันได้ใช้กล้องบนคอมพิวเตอร์คุยกันอะไรเงี้ยกล้องก็เก่าๆมองเห็นภาพไม่ชัดต้องเสียตังค์ Skype หลายร้อยเหมือนกันเพื่อจะได้คุยกันเลยฮะอินเทอร์เน็ตก็แบบว่าไม่ดีมากนะฮะไลน์เลยไม่มี Facebook ยังไม่ดังนะครับผมคืออารมณ์แบบมันลำบากเหมือนกันนะแต่สำหรับเราคือมันเป็นช่วงเวลาที่รู้สึกว่าอย่างเทคโนโลยีก็ช่วยเราได้ในการที่เราเห็นหน้ากันนะจากการที่เราแค่พิมพ์กันเจอกันอย่างน้อยก็ยังได้เห็นหน้ากันแต่ถ้ามันกลับไปในยุคที่แบบเก่ากว่านั้นที่เขาไม่ได้เห็นหน้ากันนะรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันถึงมีค่ามากนะความสัมพันธ์แล้วคนสมัยก่อนมันจะเป็นพวกที่แบบแต่งเรื่องเก่งเขียนบรรยายเก่งมันต้องเขียนจดหมายหากันมันจะเล่าเก่งพูดเก่งลำดับเรื่องราวเก่งแต่คนสมัยนี้คือแบบยกหูคุยกันทันทีมันก็ได้แล้วไงถูกป่ะไม่ต้องเล่าอะไรเยอะแยะมันเล่าผ่านเสียงผ่านคำพูดสำหรับเรารู้สึกว่าสมัยนั้นมันรู้สึกว่าเป็นโมเมนต์ที่มีค่าการทำแต่ละครั้งมันดูละเมียดละไมมากกว่าสำหรับเราเป็นแบบนั้นรู้สึกว่าความรักตอนนั้นมันเลยรู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่และมีค่ามากกว่าตอนที่แบบตอนนี้รู้สึกว่าถ้าเราจะรักใครสักคนหนึ่งมันโคตรฉาบฉวยเลยมันแบบคบกันเร็วเจอกันเร็วไปหมดเลยก็รู้สึกว่าเขาได้เห็นมุมมองของคน
คนพีเรียดนั้นเหมือนกันรู้สึกว่าเด็กที่ดูตอนนี้รู้สึกว่าคงจะแบบไม่ได้คิดในมุมนี้เหมือนกันหรือเปล่านะไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยโอเคครับประมาณนี้นะครับผมของโมเมนต์เรื่องนี้กับวันนี้กับรุนรัก 12% นะฮะ EP ที่ 9 นะครับผมก็รู้สึกว่า EP นี้ได้เห็นการแสดงดุๆของทั้งน้องเอิร์ธนะครับผมได้เห็นของน้องเบนซ์นะครับที่ได้เป็นฟี่เนาะได้เห็นของพี่เปานี่ออกมาเยอะมากนะครับน้องซาลาเปาของเรานะครับผมอันนี้คือพูดไม่แบบสุดมากบุญน้องเปรมของเราคือออกมาเยอะมาก EP นี้แล้วก็แบบบทเด่นด้วยนะครับเด่นเลยนะฮะรู้สึกว่า3 คนนี้ได้เห็นการแสดง3 คนนี้ก็คุ้มและเยอะมากแล้วก็เป็นการที่ดีมากๆด้วยโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่มาติดตามกันครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook นะครับขอบคุณที่มีพื้นที่ให้มาพูดนู่นพูดนี่นะครับผมวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายเจอกันสัปดาห์หน้าไม่ได้อยู่เมืองไทยนะครับเดี๋ยวพี่จะไปพักร้อนนะฮะที่น่าจะไปเที่ยวเกาหลีนะครับผมก็อาจจะมีการอัด reaction แล้วก็ reaction น่าจะมาจากก็ในโรงแรมแบบก็คงจะอัดในโรงแรมแหละแล้วก็ลงในแอคชั่นแต่ไม่แน่ใจว่าเน็ตมันจะแรงแค่ไหนแต่หวังว่ามันจะแรงนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดได้ก็เอาไว้เจอกันสัปดาห์หน้าอาจจะมาช้าหน่อยเนาะหวังว่าทุกคนจะรอกันนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบาย